วันนี้จะมาสอนวิธีเปลี่ยนสวิตช์กันง่ายกว่าที่คิดอีกเริ่มจากการที่นำสวิตช์คูลเลอร์ใส่เข้าไปที่ตัวสวิตช์ตรงๆแบบนี้แล้วตัวสวิตช์จะมีเขี้ยวของมันอยู่ให้ใส่เข้าไปทั้งแบบนั้นเลยกดสวิตช์คูลเลอร์แล้วออกแรงดึงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแล้วสวิตช์ก็จะออกมาเองอย่างง่ายดายส่วนวิธีใส่นั้นให้ดูที่ใต้สวิตช์จะบอกว่ามีกี่พินใส่ให้ตรงกับพินบนรูบนคีย์บอร์ดแล้วกดตัวสวิตช์ไปตรงๆก็จะสามารถใช้งานได้แล้วเห็นไหมล่ะการถอดและเปลี่ยนสวิตช์ไม่ยากอย่างที่คิดเลยและสำหรับใครที่สนใจสวิตช์คูลเลอร์จิ้มได้ตรงตะกร้าเลยนะ